เวรกรรมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใครทำอะไรไว้ไม่ต้องรีบสักวันกรรมตามทันแน่อย่าคิดว่าฟ้าไม่เห็นแค่ยังไม่ถึงเวลาที่กรรมจะเอาคืนเท่านั้น 1. คนทำชั่วอาจดูมีความสุขตอนนี้แต่จำไว้ไม่มีใครหนีผลกรรมได้กรรมมันไม่รีบแต่มันแม่นยิ่งกว่าเวลา 2. คนทำดีอาจเหนื่อยอาจช้าแต่ถึงเวลาก็ได้ดีแน่นอนวันที่คนอื่นหัวเราะเยาะคุณวันนั้นแหละคือวันที่ฟ้ากำลังจดจำชื่อของคนดีอย่างคุณเอาไว้ 3. กรรมไม่เคยลืมใครมันแค่รอจังหวะที่คุณลืมตัวแล้วมันจะกลับมาทวงคืนทุกหยดน้ำตาที่คุณเคยทำใครเอาไว้